ต้องบอกว่ากว่า 9 เดือนแล้วนะคะที่รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเข้ามาบริหารประเทศตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งผ่านการเลือกตั้งมาและในช่วงแรกที่รัฐบาลเข้ามาทำงานนะคะมีการโปรยยาหอมว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ถดถอยแต่ปรากฏว่าท่ามกลางความคาดหวังของพี่น้องประชาชนต้องการให้รัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ลองไปเดินตลาดสิคะกำลังซื้อถดถอยมากประกอบกับล่าสุดค่ะตัวเลขเศรษฐกิจที่ทางสภาพัฒน์ประกาศออกมานะคะไตรมาสแรกปีนี้จะใช้คำว่าโตต่ำกว่าเป้าได้ไหมดิฉันไม่ทราบแต่เอาเป็นว่าโตไม่ถึง 2% นะคะอาจจะเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในอาเซียนเลยด้วยซ้ำประเด็นเหล่านี้คือโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลจะต้องมีการระดมทีมแก้ปัญหาเศรษฐกิจแต่จะแก้อย่างไรเราจะรอแค่ Digital Wallet อย่างเดียวมันจะเพียงพอหรือไม่วันนี้ค่อยๆหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.สมชายภัคภาสวิวัฒน์นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะคะสวัสดีอาจารย์สมชายค่ะครับสวัสดีครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์และพูดคุยกับอาจารย์สมชายนะคะแต่ประเด็นก็ยังวนๆอยู่กับเรื่องเดิมๆก็คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่ดูเหมือนกับว่าตอนนี้รัฐบาลจะยังแก้ปัญหาไม่ตกไหมคะอาจารย์ก็จริงๆก็ว่ากันไปก็เห็นใจรัฐบาลเลยเห็นใจรัฐบาลเพราะว่าเราต้องเห็นว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยคนยังไม่รู้นะครับผมเองก็ติดตามมาตลอดชีวิตหลายสิบปีแล้วมันมาเปลี่ยนแปลงตอนที่เราไม่รู้มันเปลี่ยนแปลงระบบโลกอันนี้ขอย้อนไปนิดหนึ่งคือตอนที่เราพีคที่สุดเนี่ยตอนประมาณช่วงก่อน1990ตอนนั้นยังไม่ได้สู่ยุคดิจิทัลอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยเนี่ย 10% ต่อปีส่งออก 20% นี่คือ GDP ใช่ไหมคะใช่เลยต่อปีนะฮะแล้วตอนนั้นรุ่งโรจน์มากนะครับแต่พอเข้าสู่ยุคดิจิทัลมันเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายด้านเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วซึ่งอันเนี้ยที่มันมีปัญหาเพราะเราไม่ได้เก่งเพราะระบบการศึกษาเราเนี่ยไปไม่ถึงนะครับกับอันที่2ไอ้ยุคดิจิทัลเนี่ยมันนำมาสู่โลกาภิวัตน์นะครับโลกาภิวัตน์เนี่ยด้านหนึ่งทำให้จีนเนี่ยโหรุ่งโรจน์ขึ้นมาเยอะแต่ด้านหนึ่งการแข่งขันมันมหาศาลแล้วก็สงครามเย็นสิ้นสุดระบบคอมมิวนิสต์ล่มสลายเราก็เจอคู่แข่งที่ไม่เคยแข่งกับเราเลยพวก COMV กับประเทศต่างซึ่งเราก็ไม่ได้ปรับตัวเราไม่ได้ปรับสินค้าระดับมากขึ้นยิ่งกว่านั้นนะฮะพอยุคอันนี้เกิดขึ้นนะฮะมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกหลายเรื่องเช่นเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเขตการค้าเสรีพอเขตการค้าเสรีเนี่ยเราปรับตัวไม่ทันนะครับเรามีเรียกว่า AFTA เพราะฉะนั้นสินค้าของพวกทางด้านอินโดจีนซึ่งเข้ามาทีหลังนะครับเพราะว่าเขาเข้ามาอย่างเวียดนามเข้ามา1995ลาวกับพม่า97กัมพูชา99แต่ไอ้ตัวนี้มันค่อยๆออกมากำแพงภาษีเหลือ0โควต้าเหลือ0สินค้าพวกนี้เข้ามานอกจากต่ำกว่าเราแล้วไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าของเราเนี่ยปรับตัวไม่ทันทางด้านของมาเลเซียเขามีการปรับยุทธศาสตร์นะครับไอ้สินค้าประเภทอย่างเงี้ยย้ายฐานแล้วก็เขาปรับเป็นระดับสูงเราไม่ได้ปรับยิ่งมีเรื่องอุรุกวัยนะครับว่าอุรุกวัยมันก็มี2ด้านหนึ่งก็คือเปิดเสรีทางด้านบริการทางด้านของค้าปลีกพอด้านค้าปลีกปั๊บเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ปรับตัวไม่ทันพอปรับตัวไม่ทัน SME ก็ถูกกระทบนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือพอเปิดเรื่องเปิดเสรีทางการเงิน BIBF เราปรับไม่ทันค่าเงินบาทยังฟิกอยู่ที่26 บาทก็เกิดต้มยำกุ้งเพราะฉะนั้นอันนี้ก็นำไปสู่ทศวรรษแรกหลังจากดิจิทัล1990 2000อัตราการเติบโตเฉลี่ยเหลือ 5%จาก 10% เหลือ 5ลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยครับมันมีเรื่องของไอ้ตัวต้มยำกุ้ง97 98ลบประมาณ 12%ทีนี้ที่คนยังไม่รู้ก็คือพอเข้ามาสู่ยุค2000 ถึง 2010ยุคดิจิทัลยุค2นะฮะทศวรรษที่2อัตราการเติบโตเฉลี่ยของเราเหลือ 4%ลดลงมาจาก5เหลือ4ต่อปีนะครับพอมาถึงใกล้ปัจจุบัน2010จนถึง2023อัตราการเติบโตของเราเหลือเท่าไหร่แล้วครับลองเดาสิครับเหลือ 2.6 ครับหันลงมาอีกครึ่งของอาเซียน 4.4 คือโตน้อยกว่า GDP รวมแล้วก็อันดับ9เลยของเรานะครับชนะอยู่ประเทศเดียวคือบรูไนแต่ถ้าไม่เอาไอ้ตัวยุคดิจิทัลไม่ยุคโควิดก็คือจบลงที่19คือ10 ปีอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอยู่ที่ 3.6 เฉลี่ยของอาเซียนอยู่ที่ 5%เพราะฉะนั้นเราชนะอยู่ประเทศเดียวคือเลยเพราะฉะนั้นนี่อาจารย์ไม่ได้แปลกใจเลยครับว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่า1มันเข้าสู่ยุคที่คุณจะปรับสินค้านะครับเกษตรมาอุตสาหกรรมนี่เราปรับได้ชนะแต่จากปรับอุตสาหกรรมมาใช้เทคโนโลยีเราแพ้ที่เราแพ้เพราะว่าระบบการศึกษาเราเนี่ยไม่ได้เก่งทางด้านคำนวณไม่ได้เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์จับประเด็นไม่เก่งพอจับประเด็นไม่เก่งปั๊บเนี่ยผลิตสินค้าทางนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้ลำบากแล้ว
กับอันที่2ภูมิรัฐศาสตร์พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยนะครับเราไม่ได้ปรับโครงสร้างการแข่งขันขณะที่มาเลเซียเนี่ยกับสิงคโปร์เนี่ยมีการย้ายฐานการผลิตของเราไม่ได้ย้ายฐานแล้วก็ผลิตสินค้ามาเลเซียเป็นระดับกลางนะครับมีแผนยุทธศาสตร์เข้าว่าซันทางด้านสิงคโปร์ปรับไปไฮเอ็นของเราเลยถูกแซนด์วิชไหนนะครับไอระดับที่ใช้แรงงานก็แพ้ทางด้าน CMV และยังแพ้อีกหลายประเทศจีนนะครับพอยิ่งใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าเกิดการขยายตัวต้นทุนถูกนะครับทางด้านของอะไรครับทางด้านอินเดียก็เริ่มปรับตั้งแต่1990 91เขาเรียกว่าอะไรครับLook East นะครับกำลังปรับแล้วมาถึงท่านนายกโมดีก็กลายเป็น Act East อันนี้มีการปรับเยอะแยะมากของเราไม่ได้มีการปรับก็ยังทำอยู่ที่ตัวเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นพอมาเป็นตัวเดิมก็ค่อยลดในความสามารถลงมันเห็นได้ชัดก็คือในช่วงอะไรครับ4-5 ปีนี้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างที่อาจารย์ได้บอกช่วงโควิด2020จนถึงปีที่แล้วนะครับอัตราการเติบโตของเราเนี่ยนะครับติดลบ0กว่าแสดงว่ายังไม่ฟื้นจากเรื่องโควิดเลยแต่ว่าเฉลี่ยของอาเซียนเนี่ยมันอยู่ที่2%กว่าแล้วนะครับเพราะว่ามีใกล้เคียงกับเราอ่ะคือบรูไนติดลบเหมือนกันคือฟังแบบนี้แปลว่าณตอนนี้เศรษฐกิจไทยเองมีปัญหาจริงๆคือก่อนเข้ารายการดิฉันก็มีโอกาสได้คุยแลกเปลี่ยนกับอาจารย์คือดิฉันถามอาจารย์ว่าในช่วงชีวิตหลาย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเราเคยมียุครุ่งเรืองทางเศรษฐกิจมากๆไหมอาจารย์เลยบอกว่าจริงๆเราผ่านยุครุ่งเรืองมากๆมาแล้วนะทศวรรษ1960 70 80แถวนั้นแหละครับเราอยู่ในยุคเพราะตอนนั้นเกิดสงครามเย็นคู่แข่งด้านหนึ่งเราไม่มีเลย2เราก็ขายสินค้าตอนนั้นเรามองกันเลยให้จะเป็นเสือตัวนึงอ่ะเสือตัวที่5ของเอเชียอันนั้นคือยุคนั้นเลยใช่ไหมคะครับยุคนั้นแหละครับจาก GDP แบบหลักเลข2 หลักเลข2 หลักเลยนะครับแล้วก็ขยายตัวเพราะเรารุ่งโรจน์มากตอนนั้นนะครับแล้วก็การลงทุนก็มาหาเราเยอะแยะเพราะว่าทางด้านหนึ่งเป็นคอมมิวนิสต์ด้านต่างๆแต่พอโลกเกิดการเปลี่ยนไอ้ยุคดิจิทัลคนไม่รู้มันเปลี่ยนแปลงเขาเรียกว่าอะไรครับ disruptive ไม่ใช่แค่ธุรกิจระบบโลกเปลี่ยนไปหมดเลยของเราเนี่ยปรับตัวไม่ทันกับไอ้ตัวหนึ่งตัวเรื่องเทคโนโลยีกับตัวที่2ปรับไม่ทันกับระบบโลกที่เราเลือกทุกวันนี้เขาเรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์นะครับซึ่งไม่มีการปรับเปลี่ยนแต่อันนี้คนยังไม่รู้เลยเพิ่งจะมาตื่นเต้นกัน2-3 ปีนี่มาเริ่มภูมิรัฐศาสตร์ก่อนหน้านี้มันควรจะตื่นเต้นนานแล้วเดี๋ยวนี้เพิ่งมาลูกถึงถ้าก่อนหน้านี้ยังไม่รู้ว่าคืออะไรเลยครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายถึงการปรับตัวไม่ทันครับค่ะนี่ก็คือปัญหาที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ก็คือเราไม่สามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยได้ทันใช่ครับทำให้เราแพ้ประเทศในกลุ่ม CLMV ประเทศในกลุ่มอาเซียนล่าสุดสภาพัฒน์มีการรายงานตัวเลข GDP ไตรมาสแรกอาจารย์คะอยู่ที่ 1.5% อาจารย์เห็นตัวเลขแล้วเป็นไปตามที่คิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ไหมหรือว่าเกินความคาดหมายคิดก่อนและไม่ได้คิดก่อนคือต่ำแต่ไม่ได้คิดคือไม่น่าจะต่ำขนาดนี้คือกะเอาไว้อยู่แล้วว่ามันไม่ถึง2หรอกอาจจะ2หรืออาจจะอะไรทำนองนี้แต่ 1.5 คือต่ำเกินเพราะว่าไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วมันก็ลงมาต่ำแล้วนะ 1.7 ก็เลยทำให้ทั้งปีที่แล้ว1.9 เท่านั้นเองก็คิดว่ามันต่ำนะฮะแต่ก็หวังว่ามันน่าจะดีขึ้นเพราะว่ามีส่วนหนึ่งก็คือว่าในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยส่งออกเริ่มเป็นบวกแล้วนะครับแต่พอเอาไตรมาสแรกส่งออกติดลบอันนี้เป็นส่วนนึงเพราะฉะนั้นในนี้อาจจะเรียกว่าเป็นไปตามคาดและมีบางส่วนไม่ได้เป็นไปตามคาดคือมันมากกว่าที่คาดเอาไว้ครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองกางตัวเลข GDP ของกลุ่มประเทศในอาเซียนหลายประเทศที่เขาชนะเรานะคะดิฉันขออนุญาตยกตัวอย่าง GDP ไทยไตรมาสแรกปีนี้เนี่ยประเทศที่โตมากๆเลยเนี่ยนะคะเข้าใจว่าเป็นฟิลิปปินส์เนี่ยโตไป 5.7%นะคะเวียดนามเนี่ย 5.66 อาจารย์มาเลเซีย 4.2 สิงคโปร์ 2.7 นะคะส่วนไทย 1.5 ตัวเลขนี้มันสะท้อนว่าเรากำลังตามประเทศเพื่อนบ้านไม่ทันแล้วเหรอคะหรือว่าเอาละครับอธิบายง่ายๆเรามาดูภาพนี้นะครับว่ากรณีของทางด้านฟิลิปปินส์นะครับหรืออินโดนีเซีย2ประเทศนี้ว่ากันไปแล้วนะฮะค่าแรงยังถูกกว่าเรานะฮะนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีการแข่งขันเราเนี่ยมาสู้กับประเทศอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึง CMV นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับส่วนเวียดนามนอกจากค่าแรงถูกกว่าเราแล้วฝีมือแรงงานยังดีกว่าเราด้วยอันนี้เป็นอธิบายชัดเลยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้เพราะในกรณีของมาเลเซียเขามีการปรับเขาเรียกว่า up scale นะครับหลังล่าสุดนะที่เราเห็นได้ชัดเขามีการปรับเยอะเลยหนึ่งในนั้นเช่นผมยกตัวอย่างเอาตัวอะไรครับบางส่วนที่ของมาเลเซียกลายเป็นที่สำหรับพัฒนาตัวเซมิคอนดักเตอร์ปีนังเซมิคอนดักเตอร์ปีนังโอ้โหใหญ่โตมากเลยนะครับอันนี้ก็สามารถดึงการลงทุนจากต่างประเทศมาเยอะนะครับส่วนทางด้านของอะไรครับฟิลิปปินส์ไม่ต้องพูดถึงเขาปรับ up scale เนี่ยสูงขึ้นมานะครับในลักษณะที่เป็นประเทศที่พัฒนาและยิ่งกว่านั้นเขายังคิดว่า
การปรับปรุงบุคลากรยังไม่พอนี่ก็ปรับมาดีมากล่าสุดนะฮะยังมีรู้เลยครับว่าบุคลากรต้องปรับต่อให้เงินนะฮะเปล่าเลยครับกับประชาชนแจกเพื่ออะไรครับให้ไปเรียนหนังสือเรียนอะไรก็ได้ที่จะเป็นการอัพสกิลตัวเองอันนี้เห็นขนาดเป็นประเทศที่นะแจกเงินแต่ไม่ใช่แจกเงินอย่างทั่วไปแจกเงินเพื่อไปอัพสกิลไปเรียนคอร์สต่างๆเหล่านี้เพื่อเพิ่มอันนี้เพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นแบบนี้ของเราเนี่ยมันไม่ได้ไปอย่างนั้นของเรายังเก่งก็ไปช่วยเหลือทางการเงินช่วยค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ที่มันหนี้เสียให้มันไม่เสียลดอะไรต่างๆนั้นอันนี้ก็โอเคดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ในการแข่งขันครับมันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุจริงๆใช่ครับถูกไหมคะอาจารย์อย่างบางประเทศที่อาจารย์ยกตัวอย่างฟิลิปปินส์เวียดนามหรือว่าสิงคโปร์ซึ่งประเทศเหล่านี้ค่าแรงน้อยกว่าเรานะคะแต่อาจารย์กลับบอกว่าสกิลของผู้ใช้แรงงานศักยภาพและผลผลิตที่ได้ดีกว่าบ้านเรามันย้อนแย้งไหมค่าแรงต่ำแต่ว่าผลผลิตดีกว่าครับผมยกตัวอย่างนะในปี 1990 คุณลองไปดูแถววาวาซันซึ่งเป็นภาษามาเลย์เดียวแปลว่าวิชั่นมหาเทมีการกำหนดยุทธศาสตร์ชัดมากหนึ่งจะต้องรู้เลยว่าอาเซียนจะรวมตัวเป็นเขตการค้าเสรีส่งเสริมพอออกมาเป็นแบบนี้เขาก็มีการปรับอะไรเมื่อเป็นเขตการค้ารู้เลยครับว่าพวก CMV จะมาเป็นสมาชิกเพราะเตรียมตัวล่วงหน้าหนึ่งในการเตรียมตัวหน้าทำโซนนิ่งเพราะว่าอะไรครับโซนนิ่งคืออะไรบอกชาวไร่ชาวนาเลิกปลูกพวกยางพาราเพราะว่าถ้ามีเป็นแบบนี้ยางพาราของไทยไม่ต้องเสียภาษีจะชนะเขาหันมาทำน้ำมันปาล์มของเราไม่มีปัญหาเราไม่ได้รู้เรื่องพอไม่รู้เรื่องปั๊บตัวพันธุ์ตัวยางพาราเราโอเคแต่น้ำมันปาล์มเราเจ๊งเพราะว่าของมาเลเซียเข้าไปไม่ต้องเสียภาษีนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆอันที่สองเขามีการอัพสเกลส่งเสริมการย้ายฐานไปยังประเทศอื่นแล้วก็ส่งเสริมผลิต manufacture มาทางนี้และในยุทธศาสตร์นั้นมีเรื่องของการใช้ IT เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้เป็นตัวอย่างเลยซึ่งเราสังเกตดูเพิ่งจะมียุทธศาสตร์ในสมัย4-5 ปีนี้ที่เขาเรียกว่า Thailand 4.0 ของเรานี่ blank เลยอันนี้เป็นตัวอย่างในขณะที่สิงคโปร์เนี่ยวาดภาพออกมาเป็น high end ไปสู่เรื่องของการเงินเรื่องไปสู่ IT ด้านไปเยอะแยะมากเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าไอ้ของเราเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยโลกมันเปลี่ยนเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนที่ตรงนี้เลยครับคือฟังแบบนี้เนี่ยนั่นแปลว่ายุทธศาสตร์ที่รัฐบาลกำลังเดินอยู่ซึ่งเข้าใจว่าตอนนี้สิ่งที่กำลังคุยกันอยู่หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเพิ่มค่าแรงอาจารย์ค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหมคะทั่วประเทศ400 บาทนะคะโดยเหตุผลของทางรัฐบาลเองมองว่าเมื่อแรงงานมีกำลังซื้อและมีค่าครองชีพมีค่าใช้เขาเรียกว่าอะไรมีต้นทุนที่เยอะขึ้นเขาก็จะไปจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจได้และเศรษฐกิจเรามันก็จะดีขึ้นก็เลยใช้วิธีการขึ้นค่าแรงฟังอย่างนี้แล้วมันก็ดูไม่ตรงจุดนะอาจารย์มันดีขึ้นแต่จริงๆถ้าจะดีขึ้นจริงๆให้คนเหล่านี้นะครับไม่ใช่เพียงแต่ว่ามาใช้จ่ายแต่หมายถึงพัฒนาเรื่องของการที่พวกนี้อยู่ได้พออยู่ได้จริงๆนะฮะมันต้องรีสกิลพอรีสกิลปั๊บเนี่ยไม่ต้อง400แล้วครับมากกว่า400แต่มันมากกว่า400ตรงไหนมันสามารถที่จะช่วยผลผลิตในประเทศไทยให้มีมูลค่าเพิ่มแต่อันนี้เนี่ยมันช่วยในแง่ของมีเงินใช้จ่ายมากแต่มาซื้อแต่ขณะเดียวกันมันก็ไปกระทบอีกด้านหนึ่งการแข่งขันพอการแข่งขันปั๊บเนี่ยพอส่งสินค้าของเราต้นทุนถูกคนอื่นเขาต้นทุนถูกกว่าเราก็แพ้เขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการช่วยเหลือในด้านหนึ่งซึ่งก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ต้องยอมรับว่าเราจะต้องปรับไอ้ตัวคือไม่ใช่เรื่องค่าแรงเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ค่าแรงนั้นจะต้องสอดคล้องกับเรื่องของเขาเรียกว่าสกิลขึ้นมาใช่ครับนะฮะแรงงานเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าปรับขึ้นมาตรงนี้จริงๆแรงงานขั้นต่ำอาจจะไม่มีความหมายเลยนั่นแปลว่าสิ่งที่รัฐบาลอาจจะต้องทำควบคู่กันไปนอกจากการขึ้นค่าแรงคือคุณต้องอัพสกิลรีสกิลให้แรงงานเพราะถ้าคุณอัพสกิลรีสกิลให้กับแรงงานผลผลิตที่ได้เนี่ยมันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยอัพสกิลกับรีสกิลยังถูกต้องแต่ต้องตรงประเด็นเพราะเรามักจะมีการบอกให้ไปทำอะไรตรงประเด็นเพราะฉะนั้นไม่ใช่ของง่ายนะตรงประเด็นกับโลกแห่งการแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รีสกิลส่วนหนึ่งที่จะช่วยเราได้ตรงประเด็นคือนำเอาผมยกตัวอย่างนำเอาเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถที่จะพัฒนาได้2 อย่างพัฒนาในคือเทคโนโลยีที่พูดเนี่ยนอกจากดิจิทัลแล้วตอนนี้กำลังเข้าไปสู่ยุคซึ่งนะครับเขาเรียกว่าปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่4คือมากกว่าดิจิทัลแล้วไปสู่ยุค AI นะครับไปสู่ยุคของอะไรครับทางด้านของ Internet of Things นะครับไปสู่เรื่องควอนตัมคอมพิวเตอร์ทั้งพวกนี้ยิ่งยากใหญ่เลยเพราะฉะนั้นการที่จะรีสกิลตรงนี้นะฮะไอ้ตัวหนึ่งก็คือถ้าเรามีความการศึกษาที่เข้มแข็งดีพอนะครับหรือว่าอะไรดีอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะสามารถที่จะพั
พัฒนาไอ้ตัวใหม่ๆได้ก็มีก็สตาร์ทอัพนะครับเยอะแยะเลย หรือว่าถ้าทำทางด้านอย่างเกาหลีเนี่ยเป็นตัวอย่างเขาสามารถที่จะนะครับสมัยนั้นน่ะสมัยก็พัฒนาดีมากนะครับสามารถตอนแรกมันตามหลังญี่ปุ่นนะฮะตอนหลังพัฒนาอย่างเช่นเซมิคอนดักเตอร์ตอนเนี้ยซัมซุงเนี่ยไปสู่ทางด้านของไฮเอ็นละพอไฮเอ็นที่ต้องการพูดก็คือว่าไอ้ที่เราจะเก่งตัวนี้ยากมากยกตัวอย่างเซมิคอนดักเตอร์ประเภทไฮเอ็นเนี่ยนะครับมันหมายความว่าใช้นาโนมิเตอร์2 ถึง 3ซึ่งประเทศจีนยังอยู่ในลักษณะพยายามทำให้ถึงนะครับถูกอเมริกาเล่นงานตอนนี้ทำได้7 นาโนมิเตอร์นะครับแต่ว่าทางด้านของเกาหลีนะครับไต้หวันพวกนี้เก่งเพราะฉะนั้นนี้เราคงจะไปไม่ถึงนะฮะแต่สิ่งที่เราจะพอทำได้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นใช้ไอ้ตัวเทคโนโลยีระดับปฐมภูมิซึ่งอันนี้ยากมากแต่อาจจะมีบางคนเก่งได้แต่ตัวที่พอจะทำได้เขาเรียกว่าทุติยภูมิครับก็คือเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาพัฒนาไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เช่นพัฒนาเรื่องของอะไรครับเกษตรพัฒนาด้านอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมต่างๆเพิ่มในตัวนี้มีมูลค่าเพิ่มมีนวัตกรรมพัฒนาไม่กระทั่งเรื่องของการท่องเที่ยวคือการท่องเที่ยวเลยเราเก่งแต่ที่ทำได้ดีกว่านี้คืออะไรครับนะครับก็คือพัฒนาเขาเรียกมูลค่าเพิ่มพอมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะครับขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับมูลค่าเพิ่มมีความหมาย2ประการครับความหมายประการแรกที่เราเข้าใจทำอุตสาหเกษตรมาเป็นเกษตรอุตสาหกรรมซึ่งอันนี้เราก็ทำกันแต่ว่าทำปั๊บเนี่ยนะครับถามว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับอันนี้สำคัญเราจะสังเกตด้วยประเทศหลายประเทศนะฮะพัฒนาเรื่องอาหารเนี่ยจะเป็นสแน็คพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ออกมาขายได้ทั่วกันไปหมดเลยเราก็อยากจะให้ของเราเนี่ยพัฒนามาถึงขั้นที่ขายพวกสแน็คบางอย่างของเราขายได้ให้มันทั่วถึงกับอันที่2นะครับคำว่าคำตัวที่เพิ่มมูลค่าเพิ่มเนี่ยผมยกอย่างง่ายๆเนี่ยนะฮะเรามี2อย่างครับขายอะไรครับขายอะไรครับขายขั้วไก่ชามละ30 บาทแต่ขณะเดียวกันมีคนเก่งบางคนขายได้300 บาท300 บาทเนี่ยทั่วโลกกินกันหมดเลยมิชลินนึกออกไหมครับอันเนี้ยเป็นตัวนำเงินเข้ามาสู่ประเทศไทยก็คือดึงให้คนต่างชาติเนี่ยเวลามาท่องเที่ยวแทนที่จะซื้อ30 บาทซื้อจะ300 บาทเพราะมันมีการอัพสกิลตรงนี้คือต้องยกระดับที่เป็นยกตัวอย่างอันหนึ่งคือสเปนไงที่ผมเคยอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาสามารถพัฒนาในช่วง 20-30 ปีอัพสกิลพวกนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ร้านอาหารเขาเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็อัพสกิลมีสินค้าใหม่ๆอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถพัฒนาได้และส่วนนี้บางส่วนก็เอาเรื่องเทคโนโลยีมาช่วยได้ generative AI อย่างเงี้ยสามารถที่จะทำให้เกิดการผสมผสานเหมือนกับบางอย่างให้มันมีความรู้สึกมันสอดคล้องเหมือนกับมาช่วยทางด้านมิชลินเนี่ยว่าจะอะไรขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยนะครับขณะนี้ที่รัฐบาลทำมันในส่วนที่น่าชมหลายเรื่องนะฮะเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของท่องเที่ยวผมคิดว่าทำได้ดีแต่ว่าสามารถทำได้ดีกว่านี้เมืองรองนะครับเมืองรองเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยดีกว่านี้ทำยังไงครับผมเองก็อยู่ต่างประเทศ14 ปีแล้วก็หลังจากจบแล้วไปเมืองนอกปีแล้วไม่รู้กี่ครั้งนะครับที่เห็นได้ชัดคือที่ติดใจครับผมติดใจสเปนฝรั่งเศสอิตาลีนะครับอย่างอิตาลีเนี่ยนะครับอย่างเห็นชัดครับพัฒนาเมืองรองผมไปที่อะไรฟลอเรนซ์รู้จักใช่ไหมดิฉันเคยไปมาแล้วก็มีทัสกานีไอ้ที่ในเมืองไทยเพราะทัสกานีบริเวณนั้นน่ะผมก็ไปพอไปปั๊บก็พัฒนาเมืองรองผมจะไม่เทียบกับดีฟลอเรนซ์หรืออะไรไปที่เมืองมองเตคาตินีเขาก็พัฒนาน้ำพุแล้วก็น้ำพุประเภทไหนดื่มน้ำเพื่อดีท็อกนะครับเขาเยอะไม่ใช่ดีท็อกอย่างเดียวนะฮะเข้าไปเสร็จมันจะมีร้านอาหารในนั้นแต่งตัวสวยซื้อเสื้อผ้าทำอะไรต่างๆเหล่านี้พอทำสักครึ่งวันนั่งรถไฟไปที่เปาม่าเรารู้จักปรากฏว่าก็ไปกินไวน์นะครับกินอะไรแต่ผมไม่ได้กินไวน์ไทยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเพื่อนฝูงผมหรือนะกินไวน์นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันก็กินแฮมเป็นแบบฟรีแต่หมายถึงจ่ายพอจ่ายปั๊บเนี่ยเงินที่จะเข้าสู่เมืองรองเนี่ยมาขาดสารอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำได้เช่นอะไรครับพัฒนาเรื่องของรถไฟพัฒนาเสร็จไปถึงเมืองรองปั๊บถ้าไปมีการเก็บเงินเลยเข้าไปถึงกินอะไรครับกินอาหารอีสานกินอาหารฟรีแต่ไม่ใช่ฟรีนะหมายถึงจ่ายล่วงหน้าแล้วก็จัดเป็นทริปเกิดความรู้สึกเลยเป็นรูทเป็นเส้นทางมาให้ใช่ครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเรายังสามารถที่จะพัฒนาไปได้ที่ตรงนี้ดีมากและถ้ามีการใช้เทคโนโลยีทางด้านไอทีเนี่ยมาช่วยด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ทำได้อีกส่วนที่ทำได้เกษตรนี่ผมคิดว่าผมเองบอกเลยเมืองไทยเนี่ยเยี่ยมที่สุดแต่ว่าสามารถทำให้ได้ดีกว่านี้ดูอย่างไอ้ทุเรียนอย่างเงี้ยตอนผมยังเด็กๆหรือหนุ่มๆอ่ะเดี๋ยวนี้ทุเรียนไม่รู้กี่ประเภท
นะครับที่อะไรครับหัวหินนะครับชะอำกันอย่าง เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้ถ้าเราพัฒนาไอ้พวกนี้ให้มันดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีการทำเรื่องอะไรครับพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มันก็ดีขึ้นมาพอดีขึ้นมาเหมือนกับเกษตรที่ดีมากในใช้เทคโนโลยีก็คืออิสราเอลไงเพราะถ้าเรามีการใช้พวกนี้มามันก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มในส่วนนี้อันนี้คือความหมายคำว่ามูลค่าเพิ่มมันมี2ความหมายคือทำเป็นอุตสาหกรรมนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือสร้างทำที่แทนกิน30 บาทกลายเป็นกิน300 บาทอะไรทำนองนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าประเทศไทยทำได้ แต่ตัวที่ยากที่สุดก็เห็นใจนะครับรัฐบาลทุกชุดนะครับมีปัญหาหมดคือไม่สามารถแก้ได้ เพราะว่าแก้ไม่ตรงจุดก็คือการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะนะเรามีอะไรฮะยุทธศาสตร์เนี่ยที่เขาเรียก S curve ไงนะครับอันนี้มีอยู่แล้วแต่ S curve เรามีอยู่แล้ว ของเรามีอยู่แล้วนะS curve เนี่ยตอนนี้มันก็มี10นะครับตอนแรกเรามี5ตอนหลังมามี S curve 10 กลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายแต่กลุ่มเป้าหมายบางเรื่องเนี่ยเราทำได้มันอาหารมีอยู่ในนั้นนะครับ Food for the future เรื่องของอะไรครับสุขภาพทำได้แต่ตัวที่เราพยายามทำนะฮะแต่ปรากฏยังไปไม่ถึงเรื่องของอะไรครับพัฒเทคโนโลยีเรื่องดิจิทัลเรื่อง AI มันเพียงแต่พูดแล้วก็ได้และสิ่งที่เราไปทำยังเก่งคือดึงเขาเข้ามาก็ยากอยู่แล้วเพราะเขาจะต้องมาดูว่าประเทศไหนที่เขาคิดว่าเหมาะสมฝีมือแรงงานค่าแรงเป็นยังไงบ้างนะแต่ที่สำคัญคือ transfer เทคโนโลยีอันนี้แหละครับที่เราทำไม่ได้นะครับรถยนต์มาทำกับเราตั้งนานเรายังผลิตไม่ได้แต่จีนนี่เก่งพอไปทำที่จีนปั๊บก็สามารถเทคนิคอันนี้คือสิ่งที่เราขาดทำให้เราเนี่ยเสียความสามารถในการแข่งขันมันไปติดตรงไหนคะอาจารย์อย่างเช่นโอเคเราเอาเทคโนโลยีเข้ามาสอนเราต้องทำยังไงแต่ทำไมเราจึงทำไม่ได้มันมี2-3 เรื่องหนึ่งจีนเนี่ยมีอำนาจต่อรองสูงนะครับอำนาจต่อรองสูงจีนก็มีพูดง่ายทุบโต๊ะเหมือนกันอำนาจต่อรองสูงยอมกระทั่งตะวันตกก็ชักจะไม่พอใจมีการเล่นงานกับมันต่อไปคุณภาพคนครับคนจีนเก่งมากนะครับพวกเกาหลีก็เก่งเวียดนามก็เก่งพอเก่งปั๊บเนี่ยเขาสามารถเรียนรู้เทคโนโลยี transfer ได้ง่ายกว่าเรานะครับอย่างของเราเนี่ยผมยกตัวอย่างเนี่ยทำไมถึงเราแย่ไม่ต้องพูดถึงเทคโนโลยีนะครับพวกเราเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่อะไรครับประถมใช่ไหมจนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัยใช่ไหมก็8 ปีใช่ไหมมหาวิทยาลัย4 ปีนะครับต่อให้ต่อด็อกเตอร์พันหมด10 กว่าปีแต่ละคนเป็นโรคภูมิแพ้ภาษาอังกฤษไม่กล้าสื่อสารไม่สื่อสารไม่สำคัญอ่านหนังสือไม่ได้คือเราไปคาดผิดนะครับคือคิดว่าถ้าสื่อสารก็โอเคแต่สื่อสารยังเก่งคุณก็เป็นไกด์แต่ตรงที่สำคัญก็คือว่าสามารถอ่านหนังสือได้ของเรานะฮะอย่างคนจีนเวียดนามการศึกษาเขาภาษาอังกฤษเรียน3-4 ปีเขาสามารถอ่านหนังสือนะฮะได้เลยนะครับผมก็มีลูกศิษย์นะครับที่เรียนปริญญาเอกเหมือนกันทำเงี้ยเรียนไม่กี่ปีพอให้หนังสืออ่านปั๊บเขาสามารถอ่านได้ของเราเนี่ยอ่านไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้อันนี้คือคุณภาพการเรียนการสอนไงซึ่งอันนี้ที่ทำให้เราเนี่ยพูดง่ายแพ้คือสอนไม่ตรงประเด็นคำนวณไม่เก่งแล้วก็เรื่องสอบภาษาเรียนเยอะมากกว่าคนอื่นแต่เรียนไม่ตรงประเด็นพอเรียนไม่ตรงประเด็นเนี่ยภาษาคุณไม่เก่งคำนวณคุณไม่เก่งก็จะไปสู่โลกซึ่งไม่สามารถที่จะเรียนอะไรใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วหายไปเลยครับและแม้กระทั่งวิเคราะห์ยังผิดเลยนะอาจารย์ใช่ไหมปัญหาหลักน่าจะเป็นคนที่โอเคเราเป็นคนที่เราอาจจะต้องพัฒนาคุณภาพคนในประเทศเราให้ดีกว่านี้ใช่ครับเพราะเมื่อคนมีคุณภาพมีขีดความสามารถมันจะตามมาทุกอย่างใช่ครับเพราะฉะนั้นในกรณีเนี่ยผมถึงได้เรียนครับว่าเรื่องของการศึกษาเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากคุณลองสังเกตดูฮะประเทศสิงคโปร์ทำไมถึงเจริญง่ายมากเลยประเทศสิงคโปร์1960 กว่าเนี่ยโอ้โหลีกวนยูร้องไห้เลยนะครับเพราะว่าถูกออกมาจากสหพันธรัฐมาลายูเดินอยู่ริมชายหาดกับแฟนเขาแต่เขาเป็นอัจฉริยะมองไปข้างหน้าวางแผนยุทธศาสตร์เปลี่ยนจากอะไรก็วิกฤตเป็นโอกาสเป็นประเทศเล็กๆบริหารง่ายๆพอบริหารง่ายทำไงครับสิ่งแรกที่เขาทำบริหารคนเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เขาบริหารคนก็แล้วไม่สามารถที่จะบอกให้ทุกคนฉลาดได้เอาเฉพาะผู้นำเท่านั้นเองผู้นำกลุ่มเล็กๆซึ่งเป็นเขาเรียกว่าคอ 2% เนี่ยนะฮะให้คนที่เก่งข้อ2ไม่มีคอร์รัปชันและพอเก่งปั๊บเนี่ยเขาต้องตั้งคำถามเก่งภาษาอังกฤษหรือเก่งจีนเขาเลือกกันครับสิงคโปร์ National University ต้องเก่งภาษาอังกฤษเขาต้องเป็นคนจีนเพราะว่าถ้าหากตอนนั้นน่ะไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปัญหาพอเก่งภาษาอังกฤษปั๊บไปไกลเลยการศึกษาเขาเนี่ยเห็นไหมครับเด็กเพราะฉะนั้นเราสังเกตดูนะฮะเหมือนกับที่โรงเรียนอินเตอร์ในเมืองไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างวัดเลยว่าถ้ามาเทียบกับโรงเรียนที่เราใช้หลักสูตรไทยนะฮะมันจะบอกเลยโรงเรียนอินเตอร์เรียนยังไงรู้ครับอายุ12นะให้เด็กเนี่ยครับไปเขียนเป็นรูปธรรมเลยเขียนเรื่องโลกร้อนเด็กทำไงครับเข้าไปสู่แอป GPT เส
ร็จแล้วโอ้โหมันก็ออกมาเป็นโลกร้อนหลายหน้าเสร็จแล้วก็มาถามคนที่นะครับถามอาจารย์ถามอาจารย์เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วไปอ่านหนังสือไม่ใช่ไปอ่านหนังสือไม่ใช่ดูจาก Google อย่างเดียวไปอ่านหนังสือนะครับพออ่านเสร็จปั๊บพวกนี้อาจารย์ก็ออกมาให้มาโต้กันพอโต้กันปั๊บต่างคนก็ต่างเด็กพวกนี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการเพราะเด็กพวกนี้เกิดฝึกให้มีการอ่านหนังสือมีการวิเคราะห์ต่อยอดไปไกลๆเลยระบบการศึกษาไทยของเราไม่ได้เป็นแบบนี้เป็นการท่องจำซะส่วนใหญ่นี่คือปัญหาที่เป็นหัวใจสำคัญเดี๋ยวพักกันเอาไว้ตรงนี้ผู้เดียวอาจารย์คะช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อณตอนนี้เองเนี่ยรัฐบาลเองมีการผลักดันมีการประชุมครม.เศรษฐกิจนัดแรกเมื่อวานนี้แม้ว่าจะยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมนะคะแต่นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วที่รัฐบาลพยายามที่จะผลักดันและขับเคลื่อนแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้อย่างเป็นรูปธรรมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไล่เรียงหาคำตอบประเด็นนี้ค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ